ใช่ก็ต้องดูแลต้องถือว่าเป็นวีรชนนะครับเป็นวีรบุรุษที่ปกป้องประเทศเอาชีวิตเข้าปกป้องประเทศต้องยกย่องสรรเสริญแล้วก็ต้องดูแลตัวครอบครัวนะครับของเขาให้ดีที่สุดอย่างคุณเซนเขาออกมาโพสต์นะคะบอกว่าจะยกระดับการตอบโต้ด้วยตรงเนี้ยค่ะมันเลยทำให้เราสูญเสียเยอะด้วยไหมคะเราไม่พูดถึงคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องนี่คือประเทศไทยเราดูแลคนไทยอย่างเต็มที่เราปกป้องที่ประเทศเราเป็นการสูญเสียทหารสูญเสียคนไทยในการในช่วงที่เขาต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศและต้องถือเป็นต้นทุนต้องมีการชดใช้ต้องมีการรับผิดชอบ